เวลาหนังจบแล้วมีเครดิตค่อยๆเลื่อนขึ้นแบบนี้ถ้าเพื่อนๆอยากทำเดี๋ยววันนี้พาทำง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับเพื่อนๆหลายคนดูหนังแล้วตอนจบของหนังก็จะมีเครดิตเลื่อนขึ้นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วเราอยากจะเอาไปใส่ในการตัดต่อของเราล่ะเราจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาทำใน CapCut มือถือและก็ CapCut PC ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับในช่วงแรกเดี๋ยวไปทำกับมือถือกันก่อนครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปทำเครดิตนะครับเพื่อนๆก็พิมพ์เครดิตลงไปในแอปโน้ตของมือถือหรือว่าเพื่อนๆอาจจะพิมพ์ไว้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกที่อยู่ในมือถือพร้อมที่จะทำการคัดลอกเอาไปใส่ใน CapCut ครับในตัวอย่างนี้ผมก็พิมพ์จนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับในโน้ตของ iPhone ผมก็กดชี้ขึ้นแล้วเลือกคำว่าคัดลอกหรือว่า Copy นะครับจากนั้นผมไปที่แอป CapCut ครับเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่จากนั้นให้ไปที่คำว่า Library ให้ทุกคนนะครับไปตรงคำว่าผู้คนนะครับค้นหามันจะมีคำค้นหาที่ติดเทรนด์อยู่นะครับให้เลือกเป็นสีดำรอสักครู่หนึ่งครับจะมีประเภทนะครับการวางแนวเขาก็จะมีแนวตั้งแนวนอนตรงนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งเป็นประเภทรูปภาพหรือวิดีโอนะครับเลือกเป็นรูปภาพนะครับก็จะได้ภาพแบบนี้กดไปที่วงกลมนะครับเพื่อทำการเลือกจากนั้นไปที่คำว่าเพิ่มเราก็จะเข้าสู่การตัดต่อนะครับสมมติว่าเครดิตนี้เพื่อนๆอยากจะใช้เวลาสักประมาณ15วินาทีในการแสดงเครดิตนะครับเราก็ไปแตะที่สีดำจากนั้นก็ดันไปครับขยายไปสักประมาณ15วิโดยประมาณนะครับของผมเอา15วิประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาข้อความที่เราคัดลอกในแอปบันทึกโน้ตหรือว่าบันทึกข้อความมาใส่นะครับวิธีการให้เพื่อนๆกดกลับนะครับแล้วก็จากนั้นไปที่คำว่าข้อความแล้วก็เพิ่มข้อความตรงนี้ผมคัดลอกมาแล้วนะครับผมกดค้างเอาไว้จะมีคำว่าวางอยู่นะครับหรือคำว่าเพจที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ลักษณะการแต่งก็จะคล้ายๆกันกับการจัดแต่งข้อความเลยปกติทั่วไปนะครับไปที่ฟอนต์เลือกฟอนต์ที่ต้องการนะครับสมมุติผมเลือกฟอนต์ที่ผมได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าสไตล์อยากจะให้ข้อความเล็กเราก็ดันให้มันเล็กลงลักษณะแบบนี้หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นตรงนี้ก็เปลี่ยนตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ตัวหนังสือที่เป็นสีขาวกับพื้นหลังสีดำนะครับลักษณะแบบนี้ผมก็จะให้ขนาดมันเล็กๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้เอาเท่าที่คิดว่ามันโอเคแล้วนะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเราอยากจะให้ข้อความมันเต็มทั้ง15วินะครับเพื่อนๆก็เลื่อนด้านล่างจะมีคำว่าข้อความระยะยาวแตะไปปุ๊บข้อความก็จะดันทั้งหมดคลิปตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆไปตำแหน่งแรกสุดของคลิปตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของข้อความนะครับให้เพื่อนๆไปที่คีย์เฟรมบวกคีย์เฟรมจากนั้นก็ดึงข้อความลงมาครับสังเกตดีๆนะครับจะมีเส้นสีฟ้าอยู่ตรงกลางบนและล่างบอกเรานะครับว่าตอนนี้ข้อความเราอยู่กึ่งกลางพอดีพยายามเลื่อนหาตำแหน่งที่มันเป็นกึ่งกลางแบบนี้นะครับให้เห็นคำว่าอำนวยการผลิตอะไรตรงนี้เล็กน้อยจากนั้นเราก็เลื่อนไปตำแหน่งท้ายสุดตรงนี้เราก็แค่ดึงข้อความนะครับดึงข้อความขึ้นไปนะครับแบบนี้ดึงไปจนข้อความทั้งหมดนะครับมันหายไปให้เห็นตรงนี้พยายามเลื่อนหาตำแหน่งที่เป็นเส้นสีฟ้านะครับหาให้เจอนะครับมันจะได้อยู่กึ่งกลางพอดีแบบนี้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเพื่อความให้กลมกลืนนะครับเราจะไปใส่ภาพเคลื่อนไหวการเข้าและการออกแบบเลือนเข้ากับเลือนออกนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนไปด้านล่างนะครับจะมีคำว่าภาพเคลื่อนไหวอย่างแรกเราจะกำหนดการเข้าก่อนนะครับตรงนี้นะครับการเข้าให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่าเลือนเข้าเสร็จแล้วไปที่คำว่าออกเลื่อนไปหาคำว่าเลือนออกนะครับมันไม่มีคำว่าเลือนออกเป็นคำว่าเลือนหายนะครับได้นะครับตรงนี้ปุ๊บประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับถ้าโอเคแล้วหรือเราจะมากำหนดว่าอยากจะให้มันเลื่อนออก
ประมาณไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสีฟ้าเป็นเรือนเข้าสีแดงเป็นเรือนออกนะครับประมาณนี้ไปดูที่ผลงานของเราครับข้อความก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นลักษณะแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะมีการใส่เครดิตมากหรือน้อยเท่าไหร่ก็พิมพ์นะครับแล้วค่อยคัดลอกไปวางทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆไปพิมพ์ในแอป CapCut อาจจะงงสักเล็กน้อยนั่นเองเนาะเทคนิคของผมก็คือผมจะทำเป็นส่วนนะครับส่วนสุดท้ายผมก็ทำแยกต่างหากพอเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งออกแล้วค่อยเอาไปรวมกับคลิปหลักนั่นเองครับเวลาแก้ไขก็จะได้แก้ง่ายด้วยนั่นเองเนาะวิธีการส่งออกด้านบนนะครับให้เพื่อนๆเลือกความละเอียดอัตราเฟรมเรทแล้วก็การเข้าข้อมูลตรงนี้ตามปกติเมื่อโอเคแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าบันทึกไปที่อุปกรณ์แล้วก็รอจนเสร็จนั่นเองครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของ CapCut PC ครับเช่นเคยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะทำก็ต้องทำการพิมพ์ข้อความที่เป็นเครดิตให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกทั้งหมด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C หรือคลิกขวาทำการคัดลอกได้เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นไปที่ CapCut PC สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ในส่วนนี้เราไปที่สื่อนะครับแล้วก็ไปหาคำว่า Library จากนั้นในส่วนช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสีดำแล้วก็กดไปเลยนะครับตรงนี้เราก็มีประเภทนะครับรูปแบบเลือกเป็นรูปภาพนะครับเพราะว่าเราจะได้ขยายให้ได้เต็มที่นะครับเมื่อได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็กดค้างนะครับลากลงมาที่ไทม์ไลน์อยากจะให้สั้นยาวขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับจะทำคล้ายกันกับมือถือเลื่อนไปสัก15วินาทีโดยประมาณจากนั้นเพื่อความสะดวกในการตัดต่อนะครับเพื่อนๆมาตรงนี้ครับคำว่าซูมให้พอดีกับไทม์ไลน์จะได้มองเห็นชัดเจนนั่นเองครับแล้วเราก็ไปใส่เครดิตโดยไปที่คำสั่งข้อความเลือกเป็นคำว่าค่าเริ่มต้นนะครับกดเครื่องหมายบวกลงไปจากนั้นเราก็ทำการดึงข้อความนะครับแถบข้อความสีส้มๆนี้นะครับให้เต็มจากนั้นเราก็ทำการเอาข้อความที่เราคัดลอกมาวางนะครับคลิกขวาเลือกคำว่าวางจากนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆก็กำหนดขนาดฟอนต์ได้เลยรวมถึงอยากจะใช้ฟอนต์แบบไหนก็ให้มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับมีฟอนต์ที่ผมเคยใช้อยู่อะไรก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับจะมีคำว่าตำแหน่งและขนาดอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆไปที่คำว่าเพิ่มคีย์เฟรมโดยคีย์เฟรมแรกนะครับเราจะทำการดึงข้อความนี้นะครับลงมาด้านล่างสังเกตว่าจะต้องมีเส้นสีฟ้ารองรับเพื่อให้อยู่กึ่งกลางนะครับจากนั้นเราก็ดึงแถบนี้นะครับเส้นนี้นะครับดึงมาจนท้ายสุดของคลิปประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็บวกเพิ่มคีย์เฟรมอีก1ครั้งให้มีคีย์เฟรมที่2นะครับแล้วก็ดึงข้อความขึ้นไปด้านบนสังเกตเส้นสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันก็ขึ้นลงแบบนี้จากนั้นเราไปเพิ่มการเข้าและการออกให้มันค่อยๆเข้าแล้วก็ค่อยๆออกนะครับโดยให้เพื่อนๆไปที่คำสั่งข้อความแล้วก็ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับลักษณะการเข้าผมจะใช้คำว่าเรือนเข้าแล้วการออกผมจะใช้ลักษณะของเรือนหายคล้ายๆกันกับมือถือเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ค่อยๆเข้าแล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแบบนี้แสดงในส่วนของเครดิตท้ายของคลิปหรือภาพยนตร์ของเพื่อนๆนั่นเองครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนหายไปแบบนี้โอเคนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งออกไปเตรียมเอาไปต่อท้ายคลิปทั้งหมดของเรานะครับโดยให้เพื่อนๆไปที่คำว่าส่งออกตรงนี้เพื่อนๆสามารถกำหนดชื่อเครดิตก็พอก็ได้ครับเครดิตจากนั้นก็กำหนดการส่งออกอยากจะให้ไปอยู่ตรงไหนก็ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับเสร็จแล้วก็กด Open ความละเอียดเท่าไหร่นะครับรูปแบบของไฟล์แบบไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการใช้งานเสร็จแล้วกดส่งออกได้เลยครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างอะไรตรงนี้ให้ดูสักเล็กน้อยนะครับเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยเรากดคำว่ายกเลิกนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการสร้างเครดิตให้กับท้ายคลิปของเพื่อนๆนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเราสักเล็กน้อยกันครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างเครดิตง่ายๆแบบนี้ด้วย CapCut มือถือและ CapCut PC เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเพื่อนๆได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกด
ติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ